昨日トランを出てチュンポーンで1泊して乗り継いで、今日バンコクに向かいます。でバンコクトンブリ行きの普通列車、254番ですねが今到着するところです。だいたい2分ぐらい遅れてランサン発のトンブリ行きの列車です。今日黄色い線路に下がってくださいと言われました。で、列車が今到着するところです。ランサン発なのでランサンからここまでで1時間弱ぐらいかかります。列車が到着します。こういうシチュエーションも異次元だと思います。去年完成したホームに列車が到着します。それではこれからバンコクに向かいたいと思います。全席自由席です。バンコクまで、東京大阪間ぐらいあるんですが、300円400円弱で行きます。โปรดทราบที่นี่สถานีชุมพรก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please welcome to Chumpon Any railway in Thailand appreciate the Chumpon แม่นั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวโควิดThank you ว่าชอบเด็กชอบจัดเด็ก乗り込みました。チュンポン駅出発です。นั่นแกล้งคุยก็ถามว่าเมื่อไหร่